สวัสดีครับอยู่กับเพชรโคเถื่อนบึงนครนะครับวันนี้พามาดูรถไถนานะครับจอห์นเดียร์ครับไถกบฟางครับน่าขยายตัวไหนกรองใหม่ครับกรองใหม่ครับนี่ท่อเลดเลยครับจากใหม่ครับเสียชาติครับดินกำลังพอดีครับไถกบฟางแน่นอนจริงๆครับเสียชาติเลยไถ20 ไร่นะครับแปลงนี้ไถของตัวเองครับจอห์นเดียร์5050D นะครับคันนี้เทอร์โบด้วยมีเทอร์โบด้วยครับเพิ่งไปเปลี่ยนกองมาใหม่ครับท่อลีดครับค่อนข้างจะถ่ายยากนิดหนึ่งครับเพราะว่ารอยรถเกี่ยวครับมีแต่รอยรถเกี่ยวเลยครับเพราะว่าตอนเกี่ยวแถวนี้จะมีแต่น้ำเลยโคลนล้วนๆครับแถวนี้พอดินแห้งมามันก็จะไถยากนิดหนึ่งครับวันนี้ลูกน้องยังไม่มาวันนี้ลูกน้องขาใหญ่ครับยังไม่มาลูกน้องมาทีหลังครับหัวหน้ามาก่อนครับเท่าแก่เขาเองนะครับคันนี้บรรยากาศกำลังได้เลยครับช่วงนี้นกเอี้ยงก็เยอะครับนกเอี้ยงนี่อย่างนี้ได้เอาไปแกล้มคงจะดีนะนี่ครับมีแต่รอยรถเกี่ยวข้าวเลยครับโอ้ไปจะลุ่มเลยครับ
ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับนาสามเหลี่ยมครับนาสามเหลี่ยมครับนานี้ต้องดันก่อนฮะเพราะว่ามีแต่ร่องรอยรถเกี่ยวเลยครับถ้าไม่ดันครับขับยากครับกระเตือนเฮ็บเลยครับสงสาร ลำไส้ข้างในมากกระเตือนมันกระเตือนมากครับอันนี้เดี๋ยวดันปิดคันนาก่อนครับเพิ่งมีเวลาได้มาถ่ายนะครับเพราะว่ามัวแต่ติดภารกิจมัวแต่ติดงานตรงงานแต่งครับทั้งคนขับทั้งคนถ่ายครับตรงนี้ก็ว่างนะครับก็เต็มที่ครับมาดูทีมงานไถนาบรรยากาศกำลังดีครับ16องศาครับณบ้านบึงนะฮะเมื่อเช้าหนาวมากครับเมื่อเช้า9องศา10องศาครับเมื่อเช้าครับจัดว่าหนาวสุดๆเลยครับหนาวเฉพาะคนไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับมีแต่ร่องรอยรถเกี่ยวข้าวเลยเป็นนาสามเหลี่ยมครับจะค่อนข้างจะไถยากนะครับนานี้ไถกบฟางเลยนะครับสนใจติดต่อได้ครับทีมงานครัวเถื่อนครับวันนี้อยู่นาเสียชาตินะครับแถวแยกบ้านเฉลียงนะครับทางเข้าบ้านเฉลียงเนี่ยครับต้องดันก่อนครับถ้าไม่ดันมันหายากครับมีแต่ต้องรอรถเกี่ยวครับมันเถอะยากนะปูนี่ครับ
ที่บ้านที่หมู่บ้านนะมีอยู่3 คันนะครับจอห์นเดียร์คันนี้จะเป็นคันใหม่ที่สุดครับในหมู่บ้าน50 แรงม้านะครับคันนี้